ถ้าอยากเจอความสวยที่ธรรมชาติสร้างเองต้องมาที่นี่เลยค่ะทะเลบัวแดงอุดรธานีสักครั้งในชีวิตต้องมาให้ได้งานวิดีโอ AI ของเราไม่ใช่แค่สร้างด้วย AI แต่ตัดต่อจริงด้วย Adobe Premiere Pro ให้ภาพลื่นเสียงชัดใช้งานได้จริงค่ะถ้าเพื่อนๆชอบภาพสไตล์นี้แล้วอยากลองทำตามแต่ขี้เกียจพิมพ์เองข่าวดีค่ะเราแปะพร้อมทั้งหมดพร้อมทริคการคิดคำสั่งแบบละเอียดไว้ให้เพื่อนๆสมาชิก YouTube Membership แล้วนะเข้าไปก๊อปไปใช้กันได้เลยใครยังไม่ได้สมัครลองกดดูรายละเอียดได้นะคะถือเป็นค่ากาแฟให้เราทำคลิปดีๆต่อไปสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะสวัสดีค่ะ